ความเคลื่อนไหวสวในเวลานี้ก็ใกล้จะหมดลงทุกทีแล้วนะครับสำหรับสภาสูงที่ทำกันมาตั้งหลายปีนะฮะ10 พฤษภาคมนี้พอหมดวาระลงก็จะเห็นไทม์ไลน์ที่ออกมาใหม่โดยว่าที่ผู้สมัครสวแต่ละคนเนี่ยก็เตรียมตัวแล้วและตอนนี้มันก็มีความเคลื่อนไหวของกลุ่ม3 นิ้วที่พยายามที่จะให้คนของตัวเองไปได้รับการจัดสรรคัดสรรอยู่ด้วยนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวเรามาดูเงื่อนไขและความลับที่กำลังจะถูกเปิดเผยกันก่อนวันนี้ไทม์ไลน์เลือกของสวออกมาประกาศแล้วนะครับชัดเจนว่ากำหนดและวันกำหนดและวันที่รับสมัครเนี่ยนะครับคือ13 พฤษภาคมปี67นะวันเลือกสมาชิกวุฒิสภาระดับอำเภอ9 มิถุนาเลือกระดับจังหวัด16 มิถุนาเลือกระดับประเทศ26 มิถุนาและประกาศผลสวชุดใหม่2 กรกฎาคมดูแล้วไทม์ไลน์ผ่านไหมครับคือไทม์ไลน์ไม่มีปัญหาอะไรหรอกต่อเพราะว่าสมัคร13ใช่ไหมพฤษภาไปเลือกตั้งนู่น9 มิถุนามันเกือบเดือนใช่ไหมครับจากมิถุนาระดับอำเภอจากจังหวัดเป็น16มันก็คือมีเวลา7 วันแล้วก็ในขณะเดียวกันระดับประเทศ26มันก็เวลา10 วันอันนี้ไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องไทม์ไลน์ที่ห่วงปัญหาต่างๆที่เราจะมาคุยกันในวันนี้คืออะไรปัญหาก็คือการที่จะเข้าไปเลือกกันเองซึ่งตรงนี้เราก็รู้แล้วว่ามีกลุ่มการเมืองเขาประกาศบนเวทีเลยไปสมัครกันเยอะๆเสียเงินเพียงไม่กี่พันบาท 2,500 บาทเพื่อจะไปเลือกพวกเดียวกันเองเราเห็นมีใครบ้างเรามีคนที่มีแนวความคิดเป็นอะไรนะศาสดาจารย์ของเขาสมมุติว่าเขาอยากให้พี่เป็นใช่ไหมเขาก็ออกเงินให้คนจำนวนหนึ่งสมมติว่าใช้เงิน 50,000ก็สมัคร20 คนครับทีนี้พอไปเลือกกันเอง20 คนนั้น19 คนลงให้พี่คนเดียวหมดเลยพี่มีสิทธิชนะแล้วเข้าไประดับลึกๆนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยทำให้หลายคนไม่เห็นด้วยกับวิธีนี้บางคนถึงขนาดใช้คำว่าแปลกประหลาดหรือบางคนใช้คำว่าพิลึกพิลั่นพิลึกพิลั่นแต่เราเห็นการเดินสายพูดถึงเรื่องของทำไมจะต้องให้สวที่มาจากหลากหลายสาขาอาชีพเนี่ยเข้าไปเป็นตัวแทนที่อยู่สภาสูงเราเห็นการเดินสายพูดแบบนี้โอ้โหตั้งภาคใต้ขึ้นไปเรื่อยๆกรุงเทพอีสานเหนือเพราะเขาต้องการให้มีคนของเขาเนี่ยเข้าไปสมัครเยอะๆแล้วตอนเลือกกันเองพวกเขาจะได้ชนะแต่เขาก็บอกนะว่าทุกวันนี้เนี่ยมันมีการล็อบบี้ให้คนไปสมัครเยอะๆแล้วก็สุดท้ายแล้วก็ให้คนให้เลือกพวกเดียวกันเองอันนั้นไงนี่คือสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ที่เขาใช้คำว่าพิลึกพิลั่นแต่เขาบอกไม่ใช่กลุ่มของพวกเขาไม่กลุ่มเดิมๆโอ้ยแหมเอาเสียงมาได้ไหมอะ เอาเสียงมาได้ไหมว่าใครเป็นคนพูดอ่ะแต่ว่าโอเคพี่ก็ไม่โทษเขาคนเดียวหรอกพี่ว่าน่าจะมีคนคิดแบบนี้หลายคนด้วยวิธีการแต่พอเราเห็นแต่ละคนแล้วที่มาจากกลุ่มแนวคิดของเขานะบางคนก็ต้องคดีมีคดี112มีเรื่องของการเห็นชอบประเด็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญหลายประเด็นหรือแม้แต่องค์กรนักเคลื่อนไหวอิสระองค์กรอิสระนักเคลื่อนไหวพวกนั้นเขาให้เข้าไปเฉยๆเขาให้เข้าไปเฉยๆก็ไม่ได้หวังให้เป็นตัวหลอกเหรอเป็นตัวไปลงคะแนนไม่ใช่ตัวหลอกเป็นคนไปลงคะแนนคนนี้ไปสมัครคนนี้ไปสมัครแต่ว่าเธอไม่ลงคะแนนให้คนเหล่านี้นะเธอก็ลงคนนี้คนเดียวนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่เรียกว่าตัวหลอกหรอกเรียกว่าตัวไปช่วยลงคะแนนดังนั้นคุณสมบัติจะเป็นยังไงถ้าหากว่ามันผ่านการรับสมัครได้ก็สมัครเข้าไปแต่จะต้องมีการกำหนดว่าในกลุ่มนี้ที่เข้าไปกันเยอะๆเนี่ยไปเลือกใครแต่แนวโน้มคนที่จะได้มาเป็นอาจารย์มันก็มีการตั้งว่าอำนาจและความสำคัญของสวชุดใหม่มันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมอย่างอันนึงที่แน่ๆก็คือไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งนายกรัฐมนตรีแล้วแต่ที่ยังอยู่นะคะ1การเลือกคณะกรรมการองค์กรอิสระทำได้อยู่อันนี้ยังอยู่นะคะเพราะฉะนั้นถ้ามีคนของเขาอยู่เยอะเวลาจะเลือกใครเป็นกรรมการองค์กรอิสระนะไม่ว่าจะเป็นปปชไม่ว่าจะเป็นกกตหรืออะไรก็แล้วแต่เขาก็จะมีสิทธิ์มีเสียงต่อไปค่ะการร่างกฎหมายต่างๆทั้งหลายเนี่ยหลังจากที่ผ่านสภาผู้แทนราษฎรแล้วจะต้องไปผ่านวุฒิสภาด้วย
เพราะฉะนั้นกฎหมายจะผ่านหรือไม่ผ่านวุฒิสภาก็มีความหมาย อีกเรื่องหนึ่งก็อย่างที่เขาทำไปแล้วเนี่ยอภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงคะแนนเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์จะตรวจสอบว่ารัฐบาลทำงานเป็นยังไงเขาสามารถตั้งกระทู้ถามได้เขาสามารถอภิปรายได้ดังนั้นคนก็ยังคงอยากจะเข้าไปในส่วนนี้ และอย่าลืมนะมันมีนโยบายธงอันหนึ่งของรัฐบาลนี้คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือร่างรัฐธรรมนูญซึ่งแน่นอนล่ะถ้าเกิดถึงเวลาที่จะออกมาเป็นกฎหมายมันก็ต้องผ่านวุฒิสภาด้วยมันไม่ได้ผ่านแค่สภาผู้แทนราษฎรแล้วจะไปรอดเพราะฉะนั้นเรื่องแก้รัฐธรรมนูญเรื่องของการตั้งกรรมการองค์กรอิสระเรื่องของการออกกฎหมายแล้วก็เรื่องการตรวจสอบรัฐบาลวุฒิสมาชิกยังคงมีอำนาจแล้วอาจารย์คิดว่าคนของเขาเนี่ยที่เขาพยายามจะส่งเข้ามาเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เข้ามาทำงานสภาสูงมากขนาดไหนมันก็ขึ้นอยู่ว่าเขาส่งคนเข้าไปมากน้อยแค่ไหนเขายินดีลงทุนมากน้อยแค่ไหนลงทุนมากน้อยแค่ไหนก็อย่างที่บอกคนละ2,500ถ้าเขาลงทุน 50,000เขาก็เข้าไป20 คนถ้าเขาลงทุน 75,000เขาก็เข้าไป30 คนนะแต่มันเป็นความหวังของกลุ่มคนรุ่นใหม่หรือมีแนวคิดแบบ3 นิ้วเลยนะว่าอย่างน้อยสวจะต้องมีคนของพวกเขาเข้าไปให้ได้มากที่สุดคือจริงๆแล้วมันไม่ผิดนะกับทุกคนที่คิดว่ามันจะต้องมีคนของเราเข้าไปนั่งในสภาเพื่อจะเป็นเสียงข้างมากมันไม่ผิดเพียงแต่ว่าไอ้สิ่งที่เป็นเสียงข้างมากของคุณนั้นคิดจะทำอะไรยังไงบ้างยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าถ้าหากศาลรัฐธรรมนูญยังไม่วินิจฉัยว่าไอ้การใช้มาตรา 1-2มาหาเสียงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จะซ้อก่อนบ่อนทำลายท็อปคิดว่าถ้าเกิดพวกเขาเข้าไปเยอะๆเขาจะไม่เสนอเรื่องนี้เหรอเขาก็ต้องเสนออย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละไอ้การที่เราคิดว่าเราควรจะมีคนของเราเป็นหมู่มากเข้าไปเพื่อจะทำให้เราได้สิ่งที่เราอยากได้แต่สิ่งที่เขาอยากได้มันเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีล่ะแล้วข้อห่วงใยเรื่องของสูตรที่บอกว่าการใช้สูตรเลือกกันเองเนี่ยมันเป็นสูตรพิสดารอาจารย์มองปัญหาและแนวทางของกกต.ยังไงที่ดูแล้วมันตรงตามที่ควรจะเป็นไหมคือพี่ว่ากกต.ตอนนี้เขาอยู่ปลายทางแล้วค่ะเขาก็จะต้องจัดการตามที่กฎหมายรัฐธรรมนูญกำหนดเท่านั้นเองคือความพิธีพึ่งลั่นเนี่ยคงไม่มีใครไปต่อว่าต่อขานกกต.ได้หรอกเพราะกกต.ทำตามรัฐธรรมนูญที่คนก็ต่อว่าต่อขานก็คือต่อว่าต่อขานตั้งแต่ตอนที่ร่างเอาไว้ว่าจะต้องเลือกโดยวิธีนี้เพราะมันอาจจะเกิดบล็อกโหวตได้ไงใช่ไหมเมื่อเกิดบล็อกโหวตมันก็อาจจะได้คนที่มันไม่น่าจะได้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่เขาไล่เรียงมาเนี่ยต้องเห็นไหมเขาบอกว่า1กลุ่มที่กุมอำนาจเดิมของรัฐเนี่ยก็อาจจะต้องเข้ามากันเยอะนะคะแล้วกลุ่มบ้านใหญ่อันนี้ตอบชัดมากเลยพรรคกระแสหลักแน่นอนบ้านใหญ่เนี่ยถามว่าเขาจะลงทุนสัก100,000เขาลงทุนได้ไหม100,000นี่เขาส่งไปที่40 คนเลยนะพอ40 คนนี่พอเลือกกันเองนี่เขามาริ้วเลยนะอาจารย์มองว่ากระแสบ้านใหญ่ยังไงก็มีอิทธิพลมากๆแน่นอนมันยังไม่หายไปเลยแม้ว่าจะเข้าในสไม่ได้จะมีอำนาจหน้าที่ในการเป็นตัวแทนราษฎรไม่ได้แต่ก็ยังทำหน้าที่สวได้ถูกต้องและในขณะเดียวกันเนี่ยกลุ่มที่ก็รณรงค์ว่าตัวเขาเป็นประชาธิปไตยนี่แหละที่ผู้นำจิตวิญญาณเขาบอกแล้วไปสมัครกันเยอะอันนี้ได้ยินเพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะเอาละพอเข้าไปเขาเข้าไปในเดือนเดี๋ยวนะเขากำหนดไว้2 กค.ใช่ไหมครับอันเนี้ยเขาจะมีสิทธิ์ในการพิจารณางบ68งบกลางเนี่ยนะเพราะงบ68เนี่ยมันจะต้องพิจารณาให้แล้วเสร็จก่อนเดือนกันยาเพราะตุลาเนี่ยมันต้องใช้แล้วเพราะฉะนั้นเมื่อเขาเข้าไปเดือนกรกฎาสิงหากันยาเขามีเวลาอีกตั้ง3 เดือนในการจะทำงานเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องงบประมาณแน่นอนแล้วอย่าลืมนะเรื่องที่รัฐบาลทำไว้เรื่องดิจิทัลคืออะไรงบ67เขาจะใช้เงิน170,000 ล้านจากงบ67ด้วยการไปเจียดมาจากตรงนั้นไปเจียดมาจากตรงนี้เจียดไม่พอจะใช้งบกลางซึ่งตรงนี้ถ้าหากจะทำไม่ได้หมายความว่าสภาผู้แทนราษฎรจะทำได้โดยลำพังที่ไม่ผ่านสวถ้าสวไม่เอาด้วยก็จบนะแปลว่าต้องผ่านสวก่อนคือผ่านสสก่อนและสุดท้ายต้องไปจบที่สวไงจบที่สวก็ตามหลักสูตรถ้าเกิดสวเขาไม่เอาด้วยล่ะการผันงบ67
170,000 ล้านมันจะไปรอดไหม คราวนี้มันจะยิ่งเป็นอุปสรรคและขวากหนามที่จะทำให้โครงการนี้ไม่สำเร็จนะสิ และไอ้การที่จะมีการเพิ่มงบที่เป็นหนี้เพิ่มในหนี้สาธารณะ150,000จากงบปี 68 นั่นก็เหมือนกันถ้าเกิดว่าคนที่เป็นสวเขาไม่เอาด้วยแล้วเขาบอกจะไปเพิ่มเพดานหนี้ทำไม ถ้าเกิดมีอะไรฉุกเฉินมันจะทำยังไงถ้ามันติดเพดานแล้วอ่ะ เอาล่ะนี่มันเป็นแบบนี้แล้ว เราก็ไม่รู้ว่ากระแสออกมามันจะเป็นแบบไหน และเขาต้องการอะไรแล้วทำไมถึงได้ไปเดินสายรณรงค์แล้วก็พยายามที่จะให้ความรู้การเปลี่ยนแปลงประเทศ ด้วยการให้คนเข้าไปสมัครสวหรือสภาสูงกันขนาดนี้ มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ